เนี่ยทำรอดไม่ค่อยมีคนมาทำไมอ่ะนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ไปผิดจุดอะตรงนี้ก็เลยเป็นทำไม่ค่อยรอดนี่มุกเหรอคนชอบมาตะโกนกันในถ้ำนะเอาดิการตะโกนความในใจออกมาบ้าง มันดีต่อใจไม่ใช่หรองั้นเอาก่อนเลยปันหยีต้องมีไฟฟ้าลองบ้างดิฉันต้องเป็นราชาโจรสลัดได้เลย ฉันจะทำให้นักท่องเที่ยวรักปันหยีให้ได้เลยจะรักษาทุกคนให้หายให้ได้เลยคิดถึงบ้านโว้